เหตุการณ์ของคนเก็บยางที่ต้องไปพักในบ้านพักคนงานหลังหนึ่งแล้วที่บ้านหลังนั้นก็มีศาลไม้เก่าๆศาลหนึ่งที่ตั้งอยู่หน้าบ้านซึ่งเป็นศาลเปล่าๆที่ไม่มีอะไรอยู่ข้างในแต่ก็ยังมีคนงานเอาของไปไหว้ซึ่งศาลนี้เองที่เป็นต้นเหตุเรื่องราวหลอนๆทั้งหมดกับเรื่องที่มีชื่อว่าศาลในสวนยางนินทาผีก่อนจะไปรับชมรับฟังเรื่องราวหลอนๆฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องราวของคุณโอเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อ15 ปีก่อนซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับลุงของคุณโอโดยตรงคุณโออาศัยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่งในจังหวัดสมุทรปราการคนที่อยู่ในบ้านจะมีทั้งหมด4 คนมีคุณโอลุงของคุณโอชื่อว่าลุงเสริมกับป้าของคุณโอแล้วก็พ่อของเขาก่อนหน้านี้ลุงเสริมจะมีอาชีพรับจ้างทั่วไปตามหมู่บ้านแล้วแต่ว่าใครจะจ้างไปทำอะไรจนมีอยู่วันหนึ่งมีคนในหมู่บ้านชื่อว่าลุงพลชวนลุงเสริมไปกรีดยางอยู่ที่จังหวัดชุมพรซึ่งลุงพลคนนี้แกก็ยังทำงานเกี่ยวกับกรีดยางอยู่แต่แกลากลับบ้านมาหาญาติพี่น้อง 2-3 วันเห็นว่าลุงเสริมยังไม่มีงานทำเลยชวนไปทำด้วยเพราะเห็นว่ารายได้ดีกว่าที่ลุงเสริมจะมาอยู่ที่บ้านเฉยๆซึ่งลุงเสริมเองก็ดูสนใจเลยได้รับปากไปว่าจะไปทำงานด้วยกันหลังจากที่ลุงเสริมเดินทางไปที่จังหวัดชุมพรได้ประมาณ2 เดือนในทุกๆสิ้นเดือนลุงเสริมจะส่งเงินกลับมาให้ป้าใช้จ่ายที่บ้านแต่พอเข้าเดือนที่3อยู่ๆลุงเสริมก็หายไปไม่ยอมติดต่อกลับมาที่บ้านหรือส่งเงินมาให้พอป้าพยายามติดต่อไปก็ติดต่อไม่ได้โทรไปก็ไม่มีคนรับแต่ป้าก็ไม่ได้สนใจอะไรคิดว่างานของลุงเสริมน่าจะยุ่งอยู่จนเวลาผ่านไป2 อาทิตย์มีวันหนึ่งระหว่างที่คุณโอนั่งเล่นอยู่ที่บ้านและป้ากำลังนั่งคุยกับคนข้างบ้านอยู่ๆก็มีรถตู้คันหนึ่งขับเข้ามาจอดที่หน้าบ้านพอเปิดประตูรถตู้ออกมาก็เห็นเป็นร่างของลุงเสริมนอนเป็นอัมพาตอยู่ข้างในรถนั้นลักษณะนอนขาแข็งเหยียดตรงยาวอยู่ข้างในรถปากเบี้ยวตาค้างข้างๆของลุงเสริมจะเป็นเจ้าของสวนยางนั่งมาด้วยป้าเห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปถามเจ้าของสวนยางเลยว่าลุงเสริมเป็นอะไรทำไมถึงกลับมาในสภาพแบบนี้แต่ก็ได้คำตอบมาว่าก่อนหน้านี้ลุงเสริมไม่ยอมมาทำงานทางเจ้าของสวนเลยเข้าไปดูที่บ้านพักปรากฏว่าเห็นลุงเสริมนอนล้มอยู่ที่หน้าบ้านซึ่งสภาพก็เป็นอย่างที่เห็นตอนนี้แล้วเจ้าของสวนเห็นแบบนั้นก็รีบเรียกคนงานให้เข้ามาพาลุงเสริมไปที่โรงพยาบาลซึ่งที่โรงพยาบาลก็บอกว่าลุงเสริมมีอาการเส้นเลือดในสมองแตกเฉียบพลันแต่โชคยังดีที่ยังไม่ถึงตายพามาส่งที่โรงพยาบาลทันลุงเสริมอยู่รักษาในโรงพยาบาลเกือบ2 อาทิตย์แต่อาการก็ไม่ดีขึ้นเจ้าของสวนเลยตัดสินใจพาลุงเสริมมาส่งที่บ้านเพราะทางโรงพยาบาลเองก็บอกว่าลุงเสริมไม่น่าจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้แล้วส่วนค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเจ้าของสวนก็จะเป็นคนออกค่าใช้จ่ายให้ป้าได้ยินแบบนั้นก็ทำอะไรไม่ได้ถ้าลุงเสริมกลับมาในสภาพแบบนี้ป้าก็คงต้องรักษาลุงเสริมต่อไปหลังจากนั้นป้าก็ได้พาลุงเสริมไปหาหมอที่โรงพยาบาลต่างๆแต่ก็ไม่มีท่าทีว่าจะดีขึ้นจนมีเพื่อนบ้านคนหนึ่งเดินมาบอกป้าว่าถ้าไปหาหมอแล้วมันไม่ดีขึ้นลองไปรักษาทางพระหรืออะไรแบบนี้ดูบ้างไหมตัวป้าเองก็อยากให้ลุงเสริมหายเลยลองพาลุงเสริมไปรักษาตามวัดต่างๆที่เก่งเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แต่ก็เหมือนเดิมลุงเสริมก็ยังไม่ดีขึ้นจนเวลาผ่านไปเกือบ2 เดือนป้าเริ่มถอดใจแล้วคิดว่ายังไงลุงเสริมก็คงจะรักษาไม่หายตั้งใจจะเอาลุงเสริมมาดูแลต่อที่บ้านและในตอนนั้นเองก็มีญาติที่รู้จักคนหนึ่งได้แนะนำวัดที่ขึ้นชื่อเรื่องเกี่ยวกับการรักษาโรคแปลกๆพวกนี้อยู่แถวจังหวัดสุพรรณบุรีป้าเลยบอกไปว่าไหนๆก็ลองมาหลายวัดแล้วลองอีกสักวัดก็ไม่เสียหายอะไรจากนั้นป้าก็พาลุงเสริมขึ้นรถไปที่วัดพอไปถึงก็ไปเจอกับหลวงพ่อท่านหนึ่งนั่งรออยู่ในโบสถ์
ก่อนที่จะทำการรักษาหลวงพ่อก็พูดมาก่อนเลยว่าอาตมารักษาให้ได้นะแต่ถ้ารักษาหายแล้วลุงเสริมก็จะอยู่ได้ไม่นานนะพอป้าได้ยินแบบนั้นก็ถึงกับเสียใจแต่ก็บอกว่ายังไงก็ต้องรักษาให้ลุงเสริมกลับมาดีขึ้นเพราะถ้าลุงเสริมยังเป็นแบบนี้อยู่ก็มีแต่จะทรมานจากนั้นพระอาจารย์ก็เริ่มทำการรักษาลุงเสริมซึ่งช่วงนั้นป้าก็ได้พาลุงเสริมไปกลับสมุทรปราการสุพรรณบุรีอยู่เกือบ2 อาทิตย์อาการของลุงเสริมเองจากที่ขยับไม่ได้ก็ค่อยๆดีขึ้นแขนขาเริ่มกลับมาขยับได้เริ่มพยุงตัวเองให้ลุกขึ้นเดินได้แต่ก็ยังไม่กลับมาดีเหมือนเดิม 100% ปากและลิ้นของลุงเสริมยังคงแข็งอยู่ยังพูดไม่ค่อยชัดแต่ก็ยังพอฟังรู้เรื่องคุณโอเริ่มเห็นว่าลุงเสริมเริ่มสื่อสารรู้เรื่องแล้วเขาเลยเข้าไปถามลุงเสริมเลยว่าลุงไปเจออะไรที่ชุมพรมาทำไมถึงกลับมาในสภาพแบบนี้ได้ลุงเสริมเลยเริ่มเล่าให้ฟังตั้งแต่แรกเลยว่าในช่วงที่แกไปถึงสวนยางเจ้าของสวนยางให้แกไปอยู่ในบ้านพักหลังหนึ่งที่อยู่ห่างจากสวนยางประมาณ500 เมตรในขณะที่คนงานอื่นๆจะอยู่บ้านของเขาเองใกล้ๆกับสวนยางทำให้บริเวณที่ลุงเสริมอยู่จะไม่มีใครอยู่แถวนั้นเลยเจ้าของสวนยางบอกว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของคนงานคนเก่าที่ย้ายกลับไปอยู่บ้านที่ต่างจังหวัดแล้วเลยต้องให้ลุงเสริมมาอยู่ช่วยงานแทนลักษณะบ้านจะค่อนข้างเก่าเป็นคล้ายๆกับกระต๊อบหลังเล็กๆยกใต้ถุนสูงคล้ายกับแคมป์คนงานก่อสร้างด้านหน้าบ้านก็จะมีรถกระบะเก่าๆคันหนึ่งจอดเอาไว้สำหรับให้ลุงเสริมขับไปกรีดยางแต่ความแปลกของบ้านหลังนี้ก็คือด้านขวาของบ้านจะมีศาลไม้เก่าๆตั้งอยู่ซึ่งที่ศาลไม้นี้จะเป็นเพียงศาลไม้โล่งๆด้านในไม่มีหุ่นหรืออะไรตั้งอยู่เลยแต่ในทุกๆเช้ากลับมีคนงานรวมถึงเจ้าของสวนยางเอาเหล้าขาวมาไหว้ทุกครั้งลุงเสริมก็เคยถามเจ้าของสวนยางไปว่าศาลนี้เป็นศาลอะไรแต่ทางเจ้าของก็บอกว่าศาลนี้เป็นศาลเจ้าที่ทั่วไปนั่นแหละไม่มีอะไรหรอกก่อนนอนก็ไหว้ศาลด้วยล่ะซึ่งพอลุงเสริมได้ยินแบบนั้นตัวแกเองก็เริ่มงงๆทั้งที่ตัวศาลไม่มีอะไรทำไมต้องให้แกไหว้ด้วยแต่เขาก็ไม่ได้สนใจอะไรด้วยความที่ลุงเสริมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรพวกนี้สักเท่าไหร่และตัวเขาเองก็เป็นคนที่ไม่กลัวผีในคืนแรกที่ลุงเสริมเข้าไปนอนข้างในบ้านก็รู้สึกว่านอนไม่ค่อยหลับด้วยความที่ในบ้านมีเพียงพื้นไม้โล่งๆไม่มีหมอนหรือผ้าห่มอะไรเตรียมไว้ให้ลุงเสริมเลยตัดสินใจหยิบเปลที่วางอยู่ข้างๆแล้วก็เดินไปหน้าบ้านพร้อมกับผูกเปลแล้วก็นอนตรงนั้นแทนลุงเสริมหยิบมือถือขึ้นมาตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตอนตี 3เพราะต้องออกไปกรีดยางช่วงนั้นระหว่างที่ลุงเสริมนอนหลับไปสักพักอยู่ๆลุงเสริมก็รู้สึกเหมือนมีใครบางคนมาลูบหลังลุงเสริมผ่านเปลที่ลุงกำลังนอนอยู่ลุงบอกว่ามือนั้นเย็นมากๆจนลุงเสริมถึงกับสะดุ้งตื่นขึ้นมาดูว่ามันมีอะไรอยู่ใต้เปลแต่ก็มีแต่ความว่างเปล่าและในตอนนั้นเองเสียงนาฬิกาปลุกของลุงเสริมก็ดังขึ้นพอดีลุงเสริมเลยรีบลุกขึ้นไปอาบน้ำแล้วก็เปลี่ยนเสื้อผ้าจากนั้นก็ขับรถกระบะที่จอดอยู่หน้าบ้านออกไปยังสวนยางระหว่างที่ลุงเสริมขับรถออกมาจากบ้านไม่ถึง50 เมตรลุงเสริมก็รู้สึกว่ารถคันนี้มันโยกแปลกๆเหมือนมีคนนั่งอยู่ท้ายกระบะแล้วก็กำลังโยกรถขึ้นลงลุงเสริมพยายามมองผ่านกระจกแต่ก็ไม่มีอะไรได้แต่คิดในใจว่าคงเป็นเพราะรถมันเก่าตัวโชคหน้าน่าจะไม่ดีลุงเสริมพยายามขับรถไปต่อจนถึงสวนยางก็เห็นว่ามีรถคนงานคนอื่นๆมาจอดรออยู่แล้วเขาขับไปจอดใกล้ๆแล้วก็ลงไปกรีดยางซึ่งระหว่างที่ลุงเสริมกำลังกรีดยางอยู่เขาก็สังเกตไปที่หางตาเห็นเหมือนว่ารถลุงเสริมที่กำลังจอดอยู่มีลักษณะเหมือนรถกำลังโยกเบาๆพอลุงเสริมค่อยๆจ้องมองก็เห็นเหมือนมีใครบางคนกำลังนั่งอยู่บนหลังคารถตรงเบาะด้านหน้าคนขับลักษณะนั่งห้อยขาลงมาแต่ด้วยความที่ตรงนั้นค่อนข้างไกลทำให้มองเห็นไม่ค่อยชัดพอลุงเสริมค่อยๆเพ่งมองดูดีๆกลับไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นลุงเสริมคิดว่าเขาน่าจะตาฝาดไปเองด้วยความที่ตอนนี้ก็ยังเป็นตอนกลางคืนลุงเสริมทำแบบนี้อยู่เรื่อยๆในทุกๆวัน
เขาจะกรีดยางเสร็จแล้วก็กลับมาที่พักซึ่งทุกครั้งที่เขานอนในบ้านหลังนั้นเขาก็มักจะรู้สึกเหมือนคนมาเดินอยู่รอบๆบ้านบ่อยๆแต่พอลุกขึ้นมาดูก็ไม่เคยเจออะไรลุงเสริมเองก็เริ่มรู้สึกว่ามันแปลกๆเขาพยายามเล่าให้เพื่อนที่ทำงานฟังแล้วก็ถามว่าที่บ้านหลังนี้มันมีอะไรหรือเปล่าแต่ก็ไม่มีใครบอกได้แต่บอกว่าลุงเสริมคิดมากจนมีเพื่อนคนงานคนหนึ่งในกลุ่มหันมาพูดกับลุงเสริมว่าแล้วเองไปไหว้ศาลเจ้าที่เจ้าทางหน้าบ้านเองแล้วยังลุงเสริมก็เถียงไปว่าจะไปไหว้ได้ยังไงศาลมันไม่มีอะไรจะให้ไหว้อะไรลุงเสริมพยายามไม่สนใจเขาทำงานต่อไปเรื่อยๆจนเหตุการณ์ผ่านไป1 เดือนดูเหมือนว่าเหตุการณ์แปลกๆจะเริ่มรุนแรงขึ้นมีอยู่วันหนึ่งลุงเสริมเข้ามานอนในบ้านด้วยความที่บ้านค่อนข้างร้อนทำให้ทุกๆครั้งที่ลุงเสริมนอนเขาจะเปิดประตูบ้านทิ้งเอาไว้และนอนหันเท้าออกไปทางประตูแล้วเหตุการณ์ก็เหมือนเดิมลุงเสริมนอนหลับไปสักพักก็ได้ยินเสียงเหมือนคนเดินรอบๆบ้านด้วยความที่ลุงเสริมไม่กลัวอยู่แล้วและเสียงแบบนี้เขาก็ได้ยินค่อนข้างบ่อยจนเริ่มชินทำให้ลุงเสริมไม่สนใจอะไรแล้วอยู่ๆก็มีเหมือนอะไรบางอย่างกระแทกมาจากพื้นด้านล่างตรงจุดที่เขานอนเหมือนมีคนกำลังเคาะพื้นบ้านเขาอยู่เสียงเคาะดังมากๆจนเขาตกใจพยายามจะลุกขึ้นไปดูว่าเป็นเสียงอะไรแต่แล้วตัวเขากลับลุกไม่ขึ้นตอนนี้เขารู้สึกว่าตัวเขาชาไปหมดมีเพียงดวงตาที่ขยับไปมาได้ลุงเสริมค่อยๆลืมตาขึ้นเพื่อที่จะมองว่าเกิดอะไรขึ้นกับเขาแต่ในตอนนั้นเองสายตาของเขาก็จ้องมองไปที่เพดานของบ้านลักษณะหลังคาบ้านจะไม่มีฝ้ามีเพียงขื่อไม้ยาวๆพาดอยู่ตรงกลางห้องและตรงกลางขื่อก็มีร่างผู้ชายคนหนึ่งกำลังโหนตัวอยู่ปลายเท้าของผู้ชายคนนั้นอยู่เหนือใบหน้าของลุงเสริมห่างเพียงแค่ไม่ถึงเมตรแล้วอยู่ๆร่างนั้นจากที่อยู่นิ่งๆกลับค่อยๆขยับไปมาซ้ายขวาเหมือนกำลังทำท่าโหนตัวก่อนที่ร่างนั้นจะเหวี่ยงตัวเองขึ้นไปยืนอยู่บนขื่อพร้อมกับจ้องมองมาที่หน้าของลุงเสริมเริ่มกลัวตัวสั่นไปหมดเขารู้แล้วว่าเขากำลังเจอผีหลอกอยู่แน่ๆพยายามจะขยับตัวหนีก็ขยับไม่ได้และในตอนนั้นเองร่างผู้ชายคนนั้นก็ตะโกนเสียงดังลั่นห้องมึงเป็นใครมึงมาอยู่ที่นี่ทำไมไม่บอกกล่าวกูใครให้มึงมาอยู่มึงเป็นใครพอพูดจบร่างนั้นก็กระโดดพุ่งลงมาหาลุงเสริมทันทีด้วยความกลัวทำให้ลุงเสริมถึงกับช็อกหมดสติไปลุงเสริมสะดุ้งตื่นขึ้นมาอีกทีตอนเช้าเห็นว่าใกล้ได้เวลาไปกรีดยางแล้วเขารีบขับรถออกไปทำงานจนกรีดยางเสร็จช่วงบ่ายด้วยความที่ตอนนั้นเป็นช่วงสิ้นเดือนที่2พอดีเขาตั้งใจจะขับรถไปหาเจ้าของสวนยางเพื่อที่จะไปเบิกเงินแล้วเขาจะไปคุยเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ด้วยพอไปถึงทางเจ้าของสวนยางก็ยื่นเงินให้กับลุงเสริมแล้วลุงเสริมก็บอกกับเจ้าของสวนยางไปตรงๆเลยว่าเขาเจออะไรมาบ้างเมื่อคืนแล้วเขาก็ถามไปว่าบ้านหลังนั้นมันมีอะไรแต่ก็ได้คำตอบมาเหมือนเดิมเขาบอกว่าบ้านหลังนั้นไม่มีอะไรเกิดขึ้นพร้อมก็บอกลุงเสริมไปว่าคิดไปเองตาฝาดไปเองหรือเปล่าจากนั้นเจ้าของสวนก็พูดขึ้นมาว่าแล้วเองได้ไปไหว้ศาลเจ้าที่เจ้าทางบ้างหรือเปล่าพอลุงเสริมได้ยินแบบนั้นเขาก็เริ่มโมโหเขาบอกว่าจะไหว้ทำไมมันไม่มีอะไรให้ไหว้เจ้าของสวนก็เลยบอกไปว่าเองก็ไหว้ไปเถอะแค่ไหว้ศาลมันจะลำบากอะไรนักหนาแต่ลุงเสริมก็ยังยืนยันว่าไม่ไหว้ยังไงก็จะไม่ไหว้ถ้าเฒ่าแก่ไม่บอกผมว่าบ้านหลังนี้มันมีอะไรเกิดขึ้นสิ้นเดือนนี้ผมจะไม่อยู่แล้วที่ผมเจอผมรำคาญมันมารบกวนเวลานอนผมนอนไม่ได้แล้วลุงเสริมก็ขับรถกลับมาที่บ้านพักเหมือนเดิมในคืนนั้นเองหลังจากที่ลุงเสริมเข้านอนเตรียมตัวจะตื่นมาทำงานในตอนตี 3ของวันถัดไประหว่างที่ลุงเสริมกำลังเคลิ้มจะหลับอยู่ๆลุงเสริมก็ได้ยินเสียงคนเดินขึ้นบันไดมาจากหน้าบ้านในความที่ประตูหน้าบ้านเปิดอยู่ลุงเสริมก็ชะเง้อไปมองเพื่อดูว่าใครเข้ามาหาเขาเวลานี้และเขาก็เห็นเป็นร่างหนึ่งกำลังใช้มือปีนบันไดขึ้นมาช้าๆลุงเสริมเห็นแบบนั้นก็พยายามจะลุกขึ้น
แต่ก็เหมือนเดิมร่างกายลุงเสริมขยับไม่ได้ลุงเสริมได้แต่มองร่างนั้นค่อยๆคลานขึ้นมาหาเขาช้าๆจนมาถึงหน้าบ้านร่างนั้นค่อยๆยืนขึ้นหน้าประตูห้องนอนของลุงเสริมจากนั้นก็ก้าวเท้าเข้ามาในห้องพร้อมกับใช้มือสองข้างจับไปที่ขาของลุงเสริมพยายามจะตะโกนขอความช่วยเหลือแต่ตะโกนยังไงก็ตะโกนไม่ออกร่างนั้นก็ค่อยลากขาลุงเสริมไปด้านหน้าประตูช้าๆจนขาเขามาพ้นกับประตูบ้านจากนั้นร่างของผู้ชายคนนั้นก็ปล่อยขาลุงเสริมทิ้งพร้อมกับกระโดดลงจากระเบียงบ้านลุงเสริมบอกว่าผู้ชายคนนั้นกระโดดได้ไกลมากๆเขากระโดดจากระเบียงบ้านตรงหายไปยังศาลไม้เก่าๆหน้าบ้านลุงเสริมพยายามจะลุกขึ้นจากตรงนั้นแต่ก็ยังคงลุกไม่ได้จนเวลาผ่านไปเกือบ10 นาทีเหมือนลุงเสริมจะค่อยๆมีแรงลุกขึ้นเขาค่อยๆพยุงตัวเองขึ้นมาช้าๆพอเริ่มทรงตัวได้เขาก็รีบเดินลงไปข้างล่างแล้วก็อ้อมไปด้านข้างบ้านเพื่อไปหยิบเสียมเหล็กเสียมหนึ่งออกมาแล้วก็ตรงไปที่ศาลไม้ทันทีตอนนั้นลุงเสริมโมโหมากเขาได้ใช้เสียมนั้นฟาดไปที่ศาลไม้จนศาลไม้หักครึ่งแล้วก็ทุบศาลไม้ต่อจนศาลพังไปหมดแต่เท่านั้นยังไม่พอด้วยความที่ลุงเสริมโกรธที่วิญญาณมาทำกับเขาแบบนี้เขาตัดสินใจฉี่รถศาลไม้รอบๆซึ่งพอเขาฉี่เสร็จภาพเขาก็ตัดไปเลยจนมารู้ตัวอีกทีก็มีคนงานกับเจ้าของสวนมาหาที่บ้านเพราะสงสัยว่าทำไมลุงเสริมไม่ยอมไปกรีดยางตอนเช้าพอทุกคนเข้าไปถึงหน้าบ้านก็เห็นว่าลุงเสริมอยู่ในสภาพที่กำลังนอนกอดเสาที่กำลังหักครึ่งหนึ่งอยู่ลักษณะตาค้างปากเบี้ยวพูดอะไรไม่รู้เรื่องถามอะไรก็ตอบไม่ได้ทางเจ้าของสวนก็พยายามรักษาแต่รักษาไม่หายจนต้องส่งตัวกลับมาที่บ้านและสภาพลุงเสริมก็เป็นเหมือนอย่างที่คุณโอเห็นตอนนี้หลังจากที่คุณโอฟังเรื่องราวนี้จบเหตุการณ์ก็ผ่านไปได้2 วันลุงพลที่เป็นคนชวนลุงเสริมไปทำงานก็ได้กลับมาที่บ้านเพราะช่วงนั้นเป็นช่วงที่ราคายางตกต่ำทางเจ้าของสวนเลยให้กลับมาพักที่บ้านไปก่อนลุงพลเข้ามาเยี่ยมลุงเสริมที่บ้านและได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้ให้ฟังแกบอกว่าก่อนหน้านี้มีคนงานคนหนึ่งชื่อว่าตาจวนอาศัยอยู่ที่บ้านหลังนี้แต่ตาจวนจะเป็นคนอีสานและค่อนข้างขี้เมามากๆแกจะไม่มีญาติพี่น้องหรือคนรู้จักสักคนแล้วแกก็เดินทางไปทำงานจนทั่วมีที่ไหนจ้างแกก็ไปที่นั่นจนได้มาเจอกับเจ้าของสวนยางพอแกได้มาอยู่ที่นี่สักพักแกก็เริ่มมีเงินทำให้ทุกครั้งหลังจากเลิกงานแกก็มักจะซื้อเหล้ามากินคนเดียวที่บ้านจนมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันที่ตาจวนดื่มแล้วก็เมาหนักมากๆแล้วเหมือนว่าแกกำลังจะขับรถไปซื้อเหล้ามาเพิ่มแกขับรถมาจอดที่ถนนใหญ่แล้วรู้สึกปวดฉี่เลยลงมาจากรถแต่ระหว่างที่แกลงอยู่ๆก็มีรถ10 ล้อคันใหญ่เกี่ยวร่างแกไปพร้อมกับเหยียบร่างของแกตั้งแต่ครึ่งตัวล่างลงมาซึ่งสภาพศพที่ชาวบ้านได้เข้าไปเห็นตอนนั้นก็คือแกนอนตายอยู่บนรถเหมือนว่าตอนที่แกโดนเหยียบแกพยายามคลานกลับมาที่รถเพื่อจะขับรถพาตัวเองไปที่โรงพยาบาลแต่แกก็ไม่ไหวจนต้องตายคาเบาะอยู่ทั้งสภาพแบบนั้นแล้วลุงพลก็บอกว่าสภาพแกตอนนั้นคือท่อนล่างโดนเหยียบเละไปหมดซึ่งที่ศาลหน้าบ้านก็เป็นศาลที่เจ้าของสวนทำไว้ให้กับวิญญาณของตาจวนเพราะหลังจากที่แกตายวิญญาณก็ได้มาหลอกมาหลอนคนที่ทำงานกรีดยางเลยต้องตั้งศาลให้พร้อมกับเอาเหล้ามาไหว้ทุกวันวันไหนที่ไม่เอาเหล้ามาไหว้วันนั้นก็มักจะมีคนงานเจอวิญญาณทุกครั้งและก่อนที่ลุงเสริมจะไปอยู่ก็เคยมีคนงานเข้ามาอยู่แล้ว2 คนแต่ก็ยังอยู่ไม่ได้ตอนนี้ทั้งคุณโอและลุงเสริมก็รู้แล้วว่าวิญญาณที่แกเจอมาคือวิญญาณของใครแล้วเวลาก็ผ่านไป1 อาทิตย์อยู่ๆก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้นลุงเสริมจากที่เหมือนจะเริ่มหายดีขึ้นเรื่อยๆอยู่ๆแกก็มาตายแบบไม่ทราบสาเหตุวันหนึ่งที่แกกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่แกก็หมดสติแล้วก็เสียไปในวันนั้นเลยทำให้ทุกคนย้อนกลับไปนึกถึงเรื่องราวที่หลวงพ่อพูดถึงก่อนหน้านี้ว่าต่อให้รักษาลุงเสริมได้แล้ว
แต่ยังไงลุงเสริมก็อยู่ได้ไม่นานและนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดที่คุณโอได้เล่าให้ฟังใครมีเรื่องราวหลอนๆอยากให้เราเล่าให้ฟังก็สามารถส่งมาได้ทางแฟนเพจ Facebook ได้เลยนะครับเรื่องหน้าเราจะเอาเรื่องราวหลอนๆเรื่องไหนมานินทาให้ทุกคนได้ฟังกันฝากติดตามกันด้วยนะครับสวัสดีครับ